คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านเรือนนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองอูทรัคประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะวันนี้เบนจะมานำเสนอเมนูง่ายๆคุกครัวคนไทยนะคะที่เราคุ้นเคยกันดีเป็นเมนูที่ธรรมดาแต่จะมีความพิเศษนิดนึงนะคะก็คือวันนี้จะทำกะเพราหมูสับในส่วนของเครื่องปรุงที่เราจะนำมาใส่เพื่อเพิ่มความพิเศษในวันนี้ก็คือทาดานี่คือใบกัญชานี่เองค่ะเนี่ยเนาะอันนี้สั่งมาจากทางเน็ตนะคะก็คิดว่าอยู่ว่างๆช่วงโควิดอยากจะทำอะไรเมนูอาหารแปลกๆดูเพราะว่าเคยได้ยินที่คนเฒ่าคนแก่เนาะแถวบ้านเราเนี่ยเขาก็บอกว่าใบกัญชาเนี่ยมันเอามาทำอาหารได้เราก็อยากจะลองว่านำมาใส่ในพวกอาหารไทยเนี่ยมันจะทำให้รสชาติดีขึ้นจริงๆไหมเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาบอกด้วยหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะใส่ดอกเข้าไปด้วยนิดนึงก็จะมีใบแล้วก็จะมีดอกนะคะเดี๋ยวเราจะซอยให้ละเอียดแล้วก็จะไปผัดกะเพราเลยเนาะนี่อันไหนเดี๋ยวที่มันดำๆเอาออกนิดนึงอันนี้เบนล้างแล้วนะคะล้างแล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่มซอยกันเลยใช้แต่ใบมันเอาก้านออกนิดนึงเพราะว่าอะไรนะพี่โรเบิร์ตเขาบอกใช่ไหมก้านไอใบสะเลดเม็ดขี้ตาใครสายเขียวมาเม้นด้วยนะว่าจริงเปล่านี่ไม่ค่อยดูดเหมือนกันเนี่ยก็ซอยไปใบเล็กๆเลยค่ะเราหั่นใส่ผักชีอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงส่วนที่เหลือแล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะมาดูกันในส่วนของส่วนผสมนะคะก็จะมีเนื้อหมูนะคะอันนี้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเนื้อหมูสับแต่ที่นี่เนี่ยถ้าไปซื้อเป็นเนื้อหมูสับจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาจะผสมเนื้อวัวมาให้นิดหน่อยเพราะว่าคนที่นี่เขาจะไม่กินหมูติดมันกันเท่าไหร่เนื่องจากเหตุผลทางสุขภาพเนาะแล้วก็จะมีน้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะน้ำมันหอยประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำซอสฉลากเขียวนะคะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันแล้วก็น้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำตาล2ช้อนชาซีอิ๊วดำนะคะ1ช้อนชาอันนี้เนี่ยเพื่อว่าใส่แล้วมันจะได้มีสีออกดำๆสวยๆนิดนึงแล้วก็ในส่วนของใบกัญชาที่เมื่อสักครู่เราหั่นเนี่ยเราจะใช้ประมาณไม่ได้ใช้หมดจากที่เมื่อกี้เราหั่นนะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะได้นะคะหยิบมือนิดนึงแล้วก็กระเทียมประมาณ5 กลีบนะคะแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงสำหรับใส่โรยหน้านะคะแล้วก็จะมีพริกแดงจินดาประมาณ5 เม็ดนะคะพริกแห้งอันนี้จะประมาณ5 เม็ดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเห็นไปดูในอีกสูตรหนึ่งเขาว่าใส่พริกแห้งเนี่ยตามสูตรผัดกะเพราโบราณเนี่ยมันจะอร่อยแล้วก็นี่ก็จะเป็นใบกะเพราของที่นี่นะคะเพราะว่านี้ก็ซื้อได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของที่นี่เหมือนกันรสชาติและกลิ่นมันจะคล้ายๆใบมันจะอ่อนๆแล้วก็กลิ่นมันจะก้ำกึ่งระหว่างโหระพากับใบกะเพราเนาะถ้าใครอยู่ที่นี่น่าจะคุ้นกันดีมันจะไม่ออกเหมือนกะเพราบ้านเราเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอก้มแก้มได้เนาะก็ลองก็ใช้ดูแล้วกันไม่อยากออกไปซื้อข้างนอกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยเนาะเดี๋ยวเราโขลกพริกกับกระเทียมกันก่อนเลยจ้ะเนาะเราจะเริ่มเลยใส่กระเทียมเข้าไปเลยค่ะกระเทียมพริกเนาะใส่ไปให้หมดเลยตำเลยจ้ะตำให้ละเอียดนะโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ
ไปก่อนนะคะกระทะร้อนแล้วก็จะใส่เนื้อไปก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าเราทำเป็นเตาอินดัสทรีเนี่ยเขาจะติดช้านิดนึงกลัวกระเทียมมันจะไหม้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกว่าหมูจะสุกเนี่ยกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกเนี่ยเข้าตาเข้าจมูกผัดจนเกือบสุกนะคะแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้ลงไปเลยนะคะจากนั้นนะฉันจะใส่ใบกัญชาลงไปเลยเนาะเพราะว่าอยากให้มันเข้าเนื้อไงและอีกอย่างอ่ะถ้าเวลาผัดแล้วใบมันไปโดนกับน้ำมันอ่ะไอสารตัวที่มันจะช่วยให้เราผ่อนคลายมันจะได้ออกฤทธิ์ตอนนี้ไฟแรงไปขอลดไฟหน่อยเนาะเริ่มใส่พวกเครื่องปรุงได้เลยจ้าใส่อะไรก่อนก็ได้ก็ใส่น้ำตาลไปก่อนมันจะได้ละลายเร็วเนาะน้ำมันหอยน้ำซีอิ๊วน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วดำสีออกน่ากินน่ากินหน่อยใครชอบกินแบบกะเพราแห้งๆเนี่ยก็สามารถเอาหมูเนี่ยเราอาจจะหมักกับน้ำมันหอยสักนิดนึงนะคะเสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาไมโครเวฟเอาไปเวฟสักนิดนึงไม่ต้องให้ถึงสุกมากนะเอาให้แค่มันพอแห้งๆน้ำจากตัวเนื้อสัตว์เขาออกแต่ทีนี้ว่าบ้านเราชอบกินแบบมีซอสนิดหน่อยนะราดข้าวอร่อยดีเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยใบโหระพาพริกดับไฟเลยจ้านี่เป็นไงเอาขึ้นได้แล้วนี่เป็นไงน่ากินไหมเดี๋ยวจะลองกินแล้วเอามากินกับข้าวเนาะแล้วจะดูว่ามันจะไฮหรือเปล่าไหนลองชิมนิดนึงก็ดีเหมือนกันใครอยากใส่ผักก็ใส่ได้นะใส่พวกถั่วฝักยาวพวกแครอทอะไรเงี้ยแต่เราไม่ชอบใส่แกมันอร่อยเนี่ยไม่ต้องใส่ชูรสเลยเฮ้ยอร่อยจริงว่ะอุ้ยแกอยู่ข้าวฉันไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวกินกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยจะมารีวิวให้ดูว่าเมาไหมอะไรยังไงเนาะตาจะลอยไหมอะไรอย่างนี้คงต้องกินเสร็จสักครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนี้มันอาจจะชืดไปหน่อยละไม่ค่อยร้อนแล้วเพราะว่าเมื่อกี้แดดมันออกเลยรีบออกไปถ่ายรูปนิดนึงนี่เดี๋ยวเราลองชิมเลยนี่ไหนลองเลยนะแล้วก็ฉันก็ไปเอาไอ้กัญชาที่เหลือใส่เข้าไปในแกงป่าที่ทำไว้เมื่อวันซืนเนี่ยมันจะมีนี่กินคู่กันแกงอร่อยมาก
ไม่รู้ว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ฉันคิดว่า มันทำให้รสชาติของผัดอะแกมันเข้มข้นอะบอกไม่ถูกอะจัดจ้านเผ็ดกำลังดีอุ้ยอืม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 เนี่ยเดี๋ยวดูดิเนี่ยพอผัดไปสักพักเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะไม่เห็นใบกัญชาเลยเข้าซึมเข้าไปอยู่แทรกเข้าไปทุกอนูในเนื้อเลยอะแกฉันว่าอร่อยอะบางคนเขาก็บอกว่าเอาพวกเนี้ยมาเอามาทำเลยเนี่ยใบอ่อนอะเอามาทำเลยแล้วมันจะขมแต่ฉันก็ว่าไม่นะเพราะฉันก็เคยกินใบอ่อนจิ้มน้ำพริกอะมันก็อร่อยแกหรือว่าคนเราลิ้นมันก็ไม่เหมือนกันเปล่าวะแต่สำหรับฉันนั้นถือว่าโอเคเลยอะเดี๋ยวฉันชิมแกงป่าดูนะแกงป่าเนื้อใส่เนาะฉันต้องชิมอันนี้ก่อนฉันก็ว่ารสของน้ำซุปอะมันทำให้ดีขึ้น คือเข้าใจมาว่า แกงอะแกงจากเมื่อวานเนาะรสชาติมันก็จะอาจจะกร่อยอะแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาอุ่นใหม่เนาะปกติถ้ากินอีกวันหนึ่งอะมันจะไม่ค่อยเข้มข้นอะแต่นี่ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบแกงเสร็จใหม่ๆเลยแกโหอร่อยวะฉันว่าคราวหน้าฉันจะทำฉันจะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อฉันจะใส่ฉันยังเหลือไอ้นี้อยู่เดี๋ยวฉันจะใส่เข้าไปสักหน่อยหนึ่งต้มพร้อมกับยาจีนเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะทำคลิปนั้นดีกว่าใครอยากดูมาเม้นด้วยเอาว่าเดี๋ยวฉันกินให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวสักชั่วโมงหรือว่าถ้าฉันรู้สึกว่าฉันหายหรือว่ายังไงเดี๋ยวฉันจะอัดคลิปแล้วก็มาบอกอีกทีนึงมาสรุปเหตุการณ์เนาะก็จากที่หลังจากกินเสร็จไปแล้วเนาะสักครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงลองสังเกตดูว่ามีอะไรที่มันผิดปกติแตกต่างจากเดิมไหมก็สรุปว่าไม่มีนะคะก็ทั้งไปจนถึงก่อนเข้านอนเลยก็ปกติไม่มึนไม่อะไรทั้งสิ้นแล้วก็ส่วนที่อาจจะสงสัยว่าจะมีการกระหายน้ำมากขึ้นไหมอันนี้ก็ตอบได้อีกว่าไม่นะก็เราก็กินน้ำอะไรปกติเลยไม่ได้ว่ากินเพิ่มจากที่กินปกติเนาะก็อันนี้ก็คือสรุปได้ดังนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อคืนนี้จะหลับได้ดีคือหลับยาวสนิทตลอดทั้งคืนอะไม่มีการตื่นขึ้นมากลางดึกหรือว่าอะไรคือหลับยาวถึงเช้าเลยคืนนี้มันก็อาจจะช่วยได้นิดนึงมั้งเนาะแล้วก็คืออันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยการออกฤทธิ์หรือว่าอะไรเงี้ยมันคงจะไม่เหมือนกันแต่อันนี้ฉันมาสรุปในส่วนตัวของฉันเองให้ฟังว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ไม่ได้ว่าอยากจะมาเชิญชวนให้ทุกคนจะต้องมาหาลองยาเสพติดหรือว่าอะไรนะคะก็คืออยากจะโชว์ในอีกแง่มุมหนึ่งว่าในส่วนของ
ตัวนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์แล้วมันก็มีโทษใช่ไหมถ้าเราใช้เยอะเกินไปหรือว่าใช้ไม่ถูกวิธีแต่เนื่องจากประเทศที่ฉันอยู่เนี่ยมันทำได้ฉันก็เลยทำไมไม่ลองเอามาทำดูเพราะว่าฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่เขาพูดกันว่าเอากัญชามาใส่กับข้าวใส่ซุปใส่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รสชาติดีขึ้นจริงไหมถ้าชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็ถ้าเดี๋ยววันไหนอากาศดีๆเนี่ยจะพาชมรอบๆชุมชนบ้านเรือแถวๆบ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตที่นี่ฉันก็จะโพสต์ลงเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันเอพิโซดหน้านะติดตามกันด้วยบ๊ายบาย